สวัสดีครับผมก็ได้เห็นข่าวของเรื่องยาดองมรณะแล้วนะครับที่มีคนดื่มเข้าไปแล้วเสียชีวิตอีกหลายคนก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตและคาดว่าจะมีคนเสียชีวิตเพิ่มรวมทั้งคนที่รอดมาได้ก็น่าจะไม่ปกติอีกเลยนะครับเรื่องนี้มันมีความเป็นมาอย่างไรรวมทั้งเราจะมีวิธีทราบไหมว่าแอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไปนั้นมันเป็นแอลกอฮอล์ปกติหรือแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษเหมือนในกรณีนี้นะครับผมก็จะเล่าให้ฟังในวันนี้เลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับกรณีนี้ที่ผมไปตามอ่านข่าวมาเนี่ยนะครับมีโรงกลั่นเหล้าแห่งหนึ่งเขาก็ไปซื้อเอาแอลกอฮอล์มา2ชนิดนะครับชนิดแรกก็คือเอทานอลซึ่งมันเป็นแอลกอฮอล์ที่ดื่มได้นะครับอีกชนิดหนึ่งคือตัวที่เป็นพิษเรียกว่าเมทานอลตัวนี้ดื่มไม่ได้นะครับดื่มแล้วมันจะเกิดอันตรายกับร่างกายนะครับแอลกอฮอล์ตัวนี้มันเข้าไปทำอะไรในร่างกายตัวเมทานอลเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษกับร่างกายหรอกครับแต่เวลาที่เราดื่มเข้าไปหรือเราสูดดมมันเข้าไปหรือมันซึมเข้าไปใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะไปที่ตับของเราครับและที่ตับเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าแอลกอฮอล์ดีไฮโดรเจเนสจะเปลี่ยนเมทานอลให้กลายไปเป็นฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลีนของเรานี่แหละและจะถูกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งกลายไปเป็นกรดฟอร์มิกหรือกรดมดไอ้กรดฟอร์มิกแอซิดนี่แหละครับที่เป็นตัวร้ายมากนะครับเพราะว่ามันทำลายได้ทุกอย่างในร่างกายตัวมันเองเนี่ยจะขัดขวางการสร้างพลังงานของร่างกายนะครับถ้าเกิดว่าใครเรียนทางวิทยาศาสตร์มานะครับไอตัวฟอร์มิกแอซิดเนี่ยมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าไซโตโครม C ออกซิเดสซึ่งอยู่ในไมโตคอนเดรียที่เป็นอวัยวะในเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการผลิตพลังงานดังนั้นเนี่ยอวัยวะไหนที่ต้องการพลังงานเยอะๆมันจะเสียครับยกตัวอย่างเช่นสมองของเราใช้พลังงานเยอะมันเสียได้ตาของเราใช้พลังงานเยอะมันบอดได้นะครับหัวใจของเราใช้พลังงานเยอะใช่ไหมมันก็จะเต้นผิดปกติแล้วก็มีปัญหาได้และตัวกรดฟอร์มิกนี้มันเป็นกรดครับในเมื่อมันเป็นกรดเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดกรดอย่างมากมายมหาศาลนะฮะเมื่อกรดของมันรวมกับกรดที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพราะว่าไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานได้ร่างกายเราจะหันไปใช้การหายใจแบบไม่พึ่งพิงออกซิเจนนะครับจะเกิดกรดแลคติกขึ้นมาเต็มไปหมดการที่มีกรดแลคติกร่วมกับกรดฟอร์มิกจะทำให้ร่างกายเราเกิดภาวะกรดเป็นอย่างเยอะเลยนะครับและนี่แหละที่นำไปสู่การเสียชีวิตได้นะฮะเวลาที่เรากินเข้าไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะโดยทั่วไปนะครับอาการเมาอันนี้เจอแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็คงอยากรู้แอลกอฮอล์กินเข้าไปมันเมาแล้วมันจะแยกได้ยังไงใช่ไหมฮะต้องอย่างนี้ครับคือเอทานอลกับเมทานอลทั้ง2ตัวเนี่ยกินเข้าไปแล้วเมาเหมือนกันนะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนได้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันต่างกันนะครับในกรณีของแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษแบบเมทานอลเนี่ยข้อแรกนะครับคือมันจะมีสายตาที่ผิดปกติจะมองเห็นภาพที่มันไม่ชัดนะครับมันจะมัวลงแล้วก็เริ่มมืดลงแล้วก็อาจจะถึงบอดเลยนะครับถ้าเรากินเหล้าปกติเนี่ยเราไม่ควรจะมีอาการตามัวตามืดบอดแต่อย่างใดนะครับอันนี้ไม่ควรมีนะเหตุผลที่มันเป็นเช่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าไอ้ตัวฟอร์มิกแอซิดเนี่ยมันจะไปวุ่นวายกับการผลิตพลังงานแล้วไอ้จอประสาทตาของเราเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะมากนะฮะดังนั้นมันโดนก่อนครับมันโดนก่อนมันทำให้มีปัญหาตาบอดก่อนเลยอันดับแรกอันที่2เมื่อกี้เราบอกใช่ไหมครับว่ามันมีอาการเลือดเป็นกรดร่วมด้วยแอลกอฮอล์ปกติเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องเลือดเป็นกรดนะครับแต่ไอ้การกินเมทานอลเข้าไปเนี่ยมันทำให้เลือดเป็นกรดได้เลือดเป็นกรดเนี่ยร่างกายก็จะต้องพยายามจะขับกรดออกมาด้วยการหายใจเร็วขึ้นนะครับการหายใจเร็วขึ้นนั้นมันเป็นการขับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายออกไปทำให้เลือดของเรามีความเป็นด่างเพิ่มขึ้นนะฮะไอความเป็นด่างตัวนี้ก็จะไปต่อสู้กับความเป็นกรดในร่างกายนะครับและในคนที่กินเมทานอลเข้าไปนอกเหนือจากตามันมัวมันเริ่มบอดแล้วเนี่ยมันจะมีอาการหายใจเหนื่อยหอบครับเพราะไอเลือดเป็นกรดนี่แหละจะหายใจเริ่มแน่นอกเริ่มเหนื่อยมากขึ้นนะครับนี่เป็นอาการแรกเลยถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเพราะว่าถ้ารักษาช้ามันเสียชีวิตหรือถ้ารอดมาได้ก็จะไม่ปกตินะครับนี่เป็น2อาการที่จะเป็นได้ทันทีถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานกว่านั้นเนี่ยมันจะแย่กว่านี้เช่นเมื่อกี้เราบอกว่าสมองก็เป็นบริเวณที่เราใช้พลังงานเยอะใช่ไหมครับมันมีอาการชักได้ครับแอลกอฮอล์โดยปกติถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ชักหรอกครับ
แต่ไอตัว formic acid เนี่ยมันไปทำให้สมองของเราขาดพลังงานแล้วนำไปสู่สมองบวมและชักแล้วจนทำให้เราเสียชีวิตได้ครับอีกอย่างหนึ่งเมื่อตะกี้อวัยวะหนึ่งที่ใช้พลังงานเยอะก็คือหัวใจถูกไหมครับหัวใจเนี่ยพอมันเจอภาวะที่เราไม่สามารถผลิตพลังงานได้แล้วเนี่ยหัวใจจะเกิดการเต้นผิดปกติและนำไปสู่การเสียชีวิตอย่างฉับพลันได้ทันทีอีกอย่างที่เราเจอก็คือไตครับไตก็เป็นอวัยวะที่ต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันดังนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับไตวายและไอกรดฟอร์มิกเนี่ยมันควรจะต้องขับออกมาทางไหนล่ะครับนะทางไตนี่แหละแล้วถ้าไตมันวายมันก็ขับไม่ออกสิครับก็ยิ่งเกิดความเป็นพิษอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะดังนั้นนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เราเสียชีวิตนะฮะอาการที่เราใช้แยกกับแอลกอฮอล์ปกติก็คือเราจะมีอาการตามัวและหอบเหนื่อยเพิ่มขึ้นไอ้2อาการนี้ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับพอส่งลงไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอก็จะตรวจเจออะไรบ้างนะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญสำหรับแพทย์ที่ดูแลคนไข้เหล่านี้นะครับอาการแรกเลยนะเวลาเรามาเจาะเลือดนะครับคนพวกนี้เนี่ยมีเลือดเป็นกรดนะครับค่อนข้างที่เยอะแต่มันเป็นกรดชนิดที่ปกติเราไม่ได้ตรวจกันเราไม่สามารถตรวจฟอร์มิกแอซิดในร่างกายเราได้ด้วยแลบทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเจอภาวะหนึ่งเรียกว่า anion gap metabolic acidosis นะครับชื่อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่มันสำคัญสำหรับแพทย์มากเลยถ้าคนไข้ดูมีอาการมึนเมานะครับไม่ค่อยได้สติมีอาการหายใจเหนื่อยหอบนะฮะและมีอาการพวกนี้ร่วมด้วยปุ๊บนะครับเราเจอว่ามี metabolic acidosis ที่มี anion gap กว้างเราต้องสงสัยภาวะแอลกอฮอล์ที่เป็นพิษชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับนี่อาจจะเป็นเมทานอลหรือเป็นตัวอื่นๆก็ได้ในกรณีนี้คือเมทานอลนะครับและเราก็อาจจะเจอว่าให้คนไข้เขาเริ่มมีอาการตามันพร่ามัวไปอีกอย่างที่เราต้องตรวจเสมอก็คือระดับน้ำตาลในเลือดเพราะคนพวกนี้ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยเนี่ยมันแย่แน่ๆนะครับเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการสร้างพลังงานคนพวกนี้เนี่ยโดนสารพิษขัดขวางการสร้างพลังงานอยู่แล้วถ้าเกิดมีภาวะน้ำตาลต่ำแล้วเราไม่ได้รักษาก็จะยิ่งแย่เข้าไปกว่าเดิมอีกนะครับรวมทั้งเรายังไม่แน่ใจว่าคนเหล่านี้เนี่ยดื่มกินแอลกอฮอล์เป็นประจำหรือไม่ถ้าเขาดื่มประจำเนี่ยร่างกายก็อาจจะมีการขาดวิตามินต่างๆโดยเฉพาะวิตามิน B1 หรือที่เราเรียกว่าไทอะมีนนะครับแล้วก็อาจจะมีกลูโคสต่ำเพราะว่าวันๆกินแต่เหล้าตับเนี่ยก็จะไม่มีการสะสมไกลโคเจนทำให้น้ำตาลมันมีปัญหาได้ในกรณีนี้นะครับซึ่งมันเจอได้เป็นโรคร่วมที่เราต้องรักษาคู่ไปด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราเจอว่ามี anion gap กว้างการยืนยันว่ามันเป็นจากอะไรนั้นมันไม่สามารถทำได้ทันทีครับแล้วมันก็ไม่สามารถทำได้ในทุกโรงพยาบาลด้วยเนื่องจากว่าบางคนก็คงคิดอย่างนี้เราเจาะระดับเมทานอลได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ปัญหาคือมันไม่ได้เจาะได้ทุกโรงพยาบาลครับนะมันไม่ได้เจาะทุกโรงพยาบาลได้แต่ถ้าจะเจาะเนี่ยทำยังไงเวลาที่เราเจาะโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องเจาะเลือดโดยการทำความสะอาดผิวหนังก่อนแล้วก็ดูดเลือดใส่หลอดส่งไปที่แลบถูกไหมครับแล้วเราจะทำความสะอาดผิวหนังด้วยอะไรครับแอลกอฮอล์และแอลกอฮอล์ที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผลการตรวจผิดได้ดังนั้นถ้าเราจะตรวจระดับแอลกอฮอล์เราต้องทำความสะอาดผิวหนังด้วยไอโอดีนหรือโพวิโดนไอโอดีนหรือเบต้าดีนนี่แหละนะครับถ้าเราทำผิดเราก็อาจจะได้ค่าที่ผิดไปก็ได้ดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่ต้องรู้สำหรับแพทย์ที่ตรวจเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้อันที่1นะที่เราต้องรู้ว่าเราต้องตรวจยังไงบ้างนะครับแล้วในร่างกายเนื่องจากมันมีเมทานอลที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นฟอร์มิกแอซิด2ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผลเลือดของเรามีความแตกต่างกันบางอย่างนะครับในขณะที่ยังเป็นเมทานอลอยู่สำหรับหมอนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้ออสโมลาร์แกปของเรากว้างนะฮะออสโมลาร์แกปคืออะไรออสโมลาร์แกปคือการที่เราตรวจออสโมลาริตี้ในเลือดเทียบกับการคำนวณออสโมลาริตี้ถ้ามันมีความต่างกันเกิน10ขึ้นไปแล้วก็อันนี้ถือว่ามีออสโมลาร์แกปแสดงว่ามีสารสักอย่างหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ทำให้การเกิดออสโมลาร์แกปเพิ่มขึ้นนะครับในที่นี้คือเมทานอลแต่เราปล่อยไว้นานๆเนี่ยเมทานอลมันจะกลายไปเป็นฟอร์มิกแอซิดทำให้ออสโมลาร์แกปของเรากลายเป็นปกติครับกลายไปเป็นปกติแต่เป็นยังไงเมื่อมีกรดมากขึ้นก็จะเกิดอะไรครับ anion gap acidosis เพิ่มขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะเจอคนไข้ในภาวะไหนเราจะเจาะเลือดและผลเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคนไข้กินมานานเท่าไหร่แล้วถ้ากินมาใหม่ๆเลยตอนแรกเลยเนี่ยยังไม่ค่อยมีฟอร์มิกแอซิดเนี่ยก็จะเจอเมทานอลในร่างกายเยอะพวกนี้ก็จะเป็นออสโมลาร์แกปสูงแต่ถ้าเราปล่อยไว้นานๆแล้วเนี่ย
มันก็จะไม่ค่อยมีออสโมล gap แล้วแต่มีแอนไอรอนแกปสูงนะตรงนี้คนทั่วไปอาจจะฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับแต่สำคัญสำหรับแพทย์นะฮะถ้าเราเป็นขึ้นมาแล้วเราสงสัยว่าเป็นภาวะนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกครับว่าเป็นแอลกอฮอล์เป็นพิษตัวไหนนะแต่ยกเว้นว่าเราอาจจะเจอประวัติมีอาการหายใจเหนื่อยหอบมามีตามันมัวอันนี้ต้องสงสัยเมทานอลแน่นอนแล้วรักษายังไงนะครับตรงนี้สำคัญละการรักษาเนี่ยมันมียาอยู่ตัวหนึ่งที่เราสามารถให้ได้คือยาฟอร์เมพิโซซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันหายากและราคาแพงมากดังนั้นโอกาสที่จะได้ใช้ยาตัวนี้เนี่ยในต่างจังหวัดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลในกรุงเทพเองยาตัวนี้ก็ไม่ได้มีกันทั่วไปนะครับและมันแพงมากถ้าเกิดว่าเราจะให้เนี่ยคือเราให้ขนาด loading dose คือ15มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมครั้งหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย10มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม2ครั้งต่อวันนะให้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแอนไอรอนแกปหายเป็นปกตินี่คือวิธีในการให้นะครับให้เป็นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละเราตรวจเลือดดูเรื่อยๆให้มันหายไปแน่ๆนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือการให้แอลกอฮอล์ชื่อเอทานอลซึ่งมันเป็นแอลกอฮอล์ที่กินได้เพื่อเข้าไปแย่งไอเอนไซม์ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ไปขัดขวางการทำงานของฟอร์มิกแอซิดนะครับอย่างไรก็ตามไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้กันได้ง่ายๆแล้วก็บางทีมันการตัดสินใจในการให้ยาพวกนี้มันลำบากเราไม่รู้จะให้ยังไงใครไม่เคยให้ก็ให้ไม่เป็นนะครับดังนั้นดีที่สุดถ้าเราสงสัยว่าเป็นแอลกอฮอล์ชนิดเป็นพิษเนี่ยเราต้องรีบล้างไตโดยด่วนเพื่อที่จะเอาสารพิษเหล่านี้ออกไปจากร่างกายให้เร็วที่สุดนะครับให้เร็วที่สุดดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องสนใจว่ามันจะต้องรักษายังไงแต่ล้างไตทันทีนั้นถ้าเราสงสัยว่าเป็นแอลกอฮอล์ชนิดเป็นพิษล้างไตทันทีครับนี่คือทางออกที่เร็วที่สุดสำหรับประเทศไทยนะฮะและไม่เพียงแค่นั้นระหว่างนี้เราต้องรักษาประคับประคองเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับอย่างแรกถ้าเลือดมันเป็นกรดนะเลือดเป็นกรดจะทำให้หัวใจทำงานไม่ได้ความดันก็จะตกเราก็ต้องแก้ความเป็นกรดของเลือดตัวนี้ด้วยการให้ไบคาร์บอเนตนะครับอันนี้ต้องให้แน่ๆถ้ากลูโคสต่ำนะครับเราต้องฉีดวิตามิน B1 เข้าไปก่อนแล้วตามด้วยกลูโคสทีหลังอย่าไปทำกลับกันอย่าไปฉีดกลูโคสก่อนวิตามิน B1 นะวิตามิน B1 คุณไม่ต้องตรวจว่ามันจะต่ำหรือไม่ต่ำคุณให้ไปเลยได้นะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะช่วยได้ก็คือการให้โฟเลตนะครับโฟเลตเนี่ยมันจะไปขัดขวางฟอร์มิกแอซิดที่มันเป็นพิษได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่รักษาร่วมไปด้วยนะฮะถ้ามีการเต้นผิดปกติของหัวใจจากตัวพิษเนี่ยนะฮะเราก็ให้ยาที่ไปต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจต่างๆได้เช่นอะมิโอดาโรนเป็นต้นนะครับหรืออาจจะต้องช็อคไฟฟ้าในบางกรณีนะถ้ามีอาการชักในกรณีนี้ดีที่สุดคือยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนครับที่จะหยุดการชักได้ตัวอื่นไม่ต้องให้นะครับให้ตัวนี้ดีที่สุดในภาวะนี้นะฮะงั้นเราต้องระวังเรื่องของการชักการเต้นผิดปกติของหัวใจการที่เลือดเป็นกรดและความดันต่ำนะครับถ้าหายใจไม่ได้ในกรณีนี้เราอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพราะว่าคุณหายใจเหนื่อยหอบขนาดนั้นแล้วสมองก็บวมเกิดพิษในสมองมันทำให้หายใจไม่ได้ในที่สุดนะครับและถ้าเรารักษาเร็วนะครับถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเรากินไปแล้วมันเหนื่อยกว่าปกติเริ่มตามันมัวพร่าเนี่ยรีบไปรักษาถ้ารักษาทันเนี่ยผลการรักษาดีมากแต่ถ้าเรารอจนกระทั่งมันตามันมืดไปแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้วไปรักษาตอนนั้นเนี่ยผลการรักษาไม่ค่อยดีหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณไม่รักษาเลยนะไม่ได้ทำการล้างไตนะโอกาสการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 50% ถึง 100% มันสูงขนาดนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรักษาทันแต่มันช้าไปหรือคุณมีอาการไปแล้วการที่คุณจะกลับมาปกติเนี่ยแทบไม่มีเลยถ้าตามันเสียไปแล้วนะครับเสียแล้วเสียเลยบอดแล้วบอดเลยแก้ไม่ได้ครับไม่มียาอาหารเสริมหรือขั้นตอนทางการแพทย์วิธีใดๆก็ตามที่ทำให้ตามันกลับมาเหมือนเดิมได้ไม่มีนะครับอันที่2สมองมันจะเสียไปมันจะมีสมองส่วนหนึ่งเรียกว่าพิวทาเมนนะพิวทาเมนเนี่ยมันเป็นบริเวณในสมองอันหนึ่งที่มันอยู่ลึกๆและเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมาเนี่ยเส้นเล็กนะครับเราจะเรียกว่า perforating artery มันเส้นเล็กแล้วมันเป็นสมองที่ใช้พลังงานเยอะมากเลยนั่นหมายความว่าอะไรล่ะครับมันหมายความว่าถ้ามันต้องการพลังงานเยอะแต่มันโดนพิษจากเมทานอลเนี่ยไปยับยั้งไม่ให้มันสร้างพลังงานได้มันก็จะขาดพลังงานและไม่เพียงแค่นั้นพิวทาเมนเนี่ยเป็นส่วนที่มันมีเส้นประสาทชนิดที่มันเป็นโดปามีนเยอะนะครับทำให้มันมีการใช้พลังงานยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะฮะดังนั้นตรงนี้จะเสียก่อนส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีส่วนลึกๆในสมองที่เราเรียกว่าเบซัลแกงเกลียนนะครับเบซัลแกงเกลียนกับพิวทาเมนพวกนี้นะมันเป็นส่วนที่จะมีปัญหาจากไอตัวเมทานอลเป็นพิษนะครับถ้าเราไปทำ MRI สมองจะเจอว่าไอส่วนพวกนี้มันเสียก่อนและส่วนพวกนี้เนี่ยจะทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติคล้ายๆคนเป็นพาร์กินสันและมันรักษาไม่ได้ครับ
ยาอะไรก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับยาก็เอาไม่อยู่นะมันอาจจะพอบรรเทาอาการได้บ้างแต่มันก็ไม่อยู่ดีนะครับอาจจะต้องใช้การรักษาระยะยาวที่อาจจะพิสดารเช่นการทำ deep brain stimulation คือไปฝังที่กระตุ้นตรงสมองประสาทแต่ส่วนการรักษาจะเป็นอย่างไรนั้นไม่สามารถบอกได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรารอดมาได้จากภาวะเป็นพิษจากเมทานอลนะครับในกรณีที่ผมอ่านข่าวเนี่ยผมดูว่าหลายคนเนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับแล้วล้างไตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแสดงว่าน่าจะมีอาการค่อนข้างหนักคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะโชคร้ายเพราะว่าเวลาที่หายเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการที่มีมันไม่หายไปไหนครับเช่นตามันบอดแล้วมันก็บอดเลยนะครับหรือสมองส่วนที่มันเสียแล้วมันก็เสียเลยเช่นกันนะหัวใจกับไตเนี่ยยังอาจจะพอมีโอกาสฟื้นได้บ้างแต่สมองเนี่ยไม่ได้นะครับมันจะไม่ฟื้นนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องกำชับไปด้วยนะครับว่าเราต้องดูแลเรื่องของแอลกอฮอล์ให้มันแบบสุดยอดมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วนี่แหละครับที่กฎหมายมันต้องมีบทลงโทษแบบหนักมากๆสำหรับคนที่ไปต้มเหล้าเถื่อนนะฮะจริงๆการต้มเหล้าเถื่อนเนี่ยถ้าคุณต้มถูกวิธีนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมันเกิดเมทานอลขึ้นมาได้แต่เกิดไม่เยอะนะฮะปัญหาก็คือมันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเกิดไม่เกิดแล้วมันจะมีใครตรวจสอบก็ไม่มีถูกไหมครับถ้าคุณต้มเหล้าเถื่อนหรือคุณจะไปเอาแอลกอฮอล์อะไรมาผสมกันเองเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องพยายามทำให้ราคาต้นทุนถูกเข้าไว้ถูกก็แปลว่าไม่มีใครมาตรวจสอบทำกันเอาเองหรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องตรวจสอบอะไรและแบบนี้นี่แหละครับจะนำไปสู่ความหายนะของผู้บริโภคเหมือนเช่นกรณีนี้ที่มีการกระจายเอาเหล้าเถื่อนเนี่ยไปที่ซุ้มยาดองหลายๆที่นะครับเราไม่รู้ว่ากระจายไปที่อื่นอีกหรือเปล่าเราไม่รู้ว่ามีคนทำแบบนี้อยู่ที่ไหนอีกหรือไม่นะครับเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำหรือเขาต้มเขากลั่นเหล้าออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหล้าที่มีเมทานอลหรือแอลกอฮอล์พิษชนิดอื่นผสมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับนั้นเราก็ต้องจริงจังถ้าใครมีเบาะแสเรื่องนี้ก็ต้องจัดการช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็จัดการให้หมดไปซะนะครับสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ผมว่าคุณดื่มจากที่มันมั่นใจได้ดีกว่าอย่าไปเอาแอลกอฮอล์ราคาถูกหรือไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนหรือคิดว่าเฮ้ยที่นี่มันก็ดีนะเราก็กินเป็นประจำนะครับถ้าคนกินซุ้มยาดองเป็นประจำเดี๋ยวนี้คงจะต้องผวาแล้วล่ะนะเพราะว่ามันจะต้องรู้ว่ากินเข้าไปแล้วถ้าท่านมีอาการไม่ใช่แค่เมานะครับเมาขึ้นไส้อาเจียนพวกนี้เป็นธรรมดานี่ทุกคนก็เป็นแต่ถ้ามันกินแล้วมันเริ่มแน่นหน้าอกเริ่มเหนื่อยเนี่ยคุณไปโรงพยาบาลทันทีนะถ้าเหนื่อยแน่นหน้าอกคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะครับรอไม่ได้นะครับเพราะถ้ารอแล้วอย่างที่ผมบอกโอกาสตาย50-100%เต็มขึ้นอยู่กับคุณกินเข้าไปเท่าไหร่และต่อให้คุณหายถ้าไปรักษาช้าเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายระยะยาวเช่นกันนะครับโอเควันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วหลายๆคนควรจะต้องรู้ควรจะต้องมีการรณรงค์อย่างจริงจังในเรื่องนี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ